มันมี3ส่วนหลักๆที่เราต้องโฟกัสนะฮะส่วนใดส่วนหนึ่งมากเกินไปไม่ดีนะฮะส่วนแรกคือตัวเราส่วนที่2ก็คือคนดูส่วนที่3ก็คือลูกค้าหรือดีแท็กครับนะฮะลูกค้านะหมายถึงว่าคนให้เงินนะครับใช่ครับนะฮะผมชอบดีแท็ก โอเค3ส่วนเนี่ยเราต้องบาลานซ์ดีๆทำไมต้องบาลานซ์ให้ดีถ้าเราโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ได้ส่งผลดีแล้วเราไม่สามารถทำคอนเทนต์ได้ยาวนานแน่นอนนะฮะอย่างเช่นสิ่งแรกตัวเราคืออะไรคือเราต้องทำในคอนเทนต์ที่เรารักนะฮะสิ่งที่เราชอบเพราะถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบมันเป็นแพชชั่นที่สามารถทำให้เราทำคอนเทนต์ได้ยาวนานส่วนที่2คือคนดูนะเราต้องแคร์ในคนดูว่าคนดูเขาชอบดูอะไรถ้าเราทำในสิ่งที่เขาชอบเกิดอะไรขึ้นฮะมีคนดูเยอะนะฮะมีคนติดตามส่วนที่3ครับถ้าเราทำคอนเทนต์ในแบบที่ลูกค้าชอบเกิดอะไรขึ้นฮะได้ตังค์นะได้ตังค์ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็ต้องมีเงินมาหล่อเลี้ยงนะฮะ3ส่วนนี้เราต้องบาลานซ์ให้เท่ากันถ้าสมมติเราทำคอนเทนต์ที่เราชอบแล้วก็คนดูชอบโอเคยอดวิวเยอะเราสนุกกับมันอยู่ได้นานแต่สิ่งที่จะอยู่ไม่อาจจะเป็นเรื่องของตังค์ค่าใช้จ่ายนะครับเราต้องแคร์ลูกค้าด้วยถ้าสมมุติเราทำในสิ่งที่คนดูชอบและลูกค้าชอบคนจ่ายเงินชอบเนี่ยทำแค่2ส่วนแต่เราไม่ชอบสิ่งนี้เราจะทำให้เราไม่สามารถทำคอนเทนต์อยู่ได้อย่างยาวนานและยั่งยืนได้นะฮะที่สำคัญเราต้องหาจุดตรงกลางของการอินเตอร์เซ็กกัน3ส่วนนี้ฮะตรงกลางว่าจุดพอดีมันคืออะไรจุดที่เราชอบและเป็นสิ่งที่คนดูชอบและลูกค้าชอบด้วยถ้าเราหามันเจอเราจะสามารถทำคอนเทนต์ได้อย่างยาวนานและยั่งยืนครับผมแหมชัดเจนครับผมโอเคคำถามหมดแล้วแต่เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันต่อนะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบี้เดอะสกานะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เยี่ยมจริงๆครับผม